คริปโตท็อปเทรนด์สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับที่ผ่านมาเราคงเจอกับตลาดที่มันแดงๆก็ไม่รู้ว่าจะแดงไปถึงไหนถูกไหมครับแต่ว่าช่วงจังหวะนี้เริ่มมีความเขียวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับแล้วก็สัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งครับที่มันสำคัญมากๆก็คือหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin เนาะโดยขณะนี้นะครับหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ยก็เริ่มมีความเขียวขึ้นมาทุกตัวแล้วนะซึ่งก่อนหน้านี้เราจะสังเกตเห็นว่าโอเคมันจะมีบางตัวที่เขียวถูกไหมครับอย่างเช่นเจ้าตัวBlackRock ถูกไหมครับที่เขียวแต่ว่าจะมีตัว ARK ที่มันแดงอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าตอนนี้คือไม่ว่าจะเห็นเจ้าไหนก็เขียวขึ้นมาแบบทุกตัวเลยนะแต่ว่าอาจจะมีการติดบวกที่น้อยมากแต่ก็อาจจะมีข่าวดีขึ้นมาทำให้มันขยับไปบวกประมาณ 5% 10% ก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะถ้าเกิดว่ามันบวกหลายๆตัวนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่มีตัวไหนแดงหรือว่าหลังจากนี้จะเป็นการขึ้นจริงๆแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่มีตัวไหนแดงเลยแล้วก็นะครับในส่วนของตัวครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็มียอดชำระบัญชีไปแล้วประมาณสัก$420 ล้านนะอันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าโอ้โหแรงจริงๆนะสำหรับในส่วนของตัวคนที่เทรดเนาะหรือว่าในส่วนของตัวฟิวเจอร์เนาะก็แน่นอนครับช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบโอ้ไม่ว่าจะขึ้นหรือเปล่าจะลงหรือเปล่ามีความไม่แน่นอนมากเลยนะก็บางทีอาจจะต้องพักดูตลาดก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่แบบเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะแต่ก็คิดว่านะอาจจะมีการขึ้นไปเร็วนี้หรือเปล่าเพราะว่าเขาเนี่ยแดงมาทั้งสัปดาห์แล้วนะแต่อาจจะเป็นสัปดาห์นี้อาจจะเป็นสัปดาห์ที่เขียวสำหรับเขาก็ได้นะครับและทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวการลงของ Bitcoin กันบ้างว่ามันเหมือนกับอะไรนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่ามันก็เหมือนกับหลายๆรอบที่ผ่านมาเนาะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดการปั๊มหรือว่าเกิดการดั้มในช่วงของวันที่เท่าไหร่เพราะว่าบัญชีมันไม่แน่นอนถูกไหมแต่เราสามารถคาดการณ์จากเหตุการณ์ครั้งเก่าได้ก็คือว่า halving ถูกไหมครับแล้วก็ก่อนที่มันจะปั๊มแรงๆก็คือปีถัดมาของ halving เนี่ยก็จะมีการดั้มลงมาเป็นประมาณสักหลาย10%อาจจะ 20% 30% แล้วแต่ว่า market cap ของ Bitcoin ตอนนั้นมันมากหรือน้อยถูกไหมครับทีนี้มันก็จะเหมือนกับหลายๆรอบที่ผ่านมาเพราะว่าทันทีที่นะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็จะมีการปั๊มเพราะว่าในเดือนมกราคมนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยที่หลังจาก halving เนี่ยนะครับมันจะมีการลดลงมานะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย Bitcoin ก็สามารถที่จะขยับขึ้นไปประมาณสัก 100% 130% อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยเนาะกับก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ Bitcoin เนี่ยอาจที่จะสูงไปถึงประมาณสัก $200,000 ก่อนสิ้นปี 2025 ก็ได้นะถ้าเกิดว่าเรามาดูในส่วนของตัวปี 2017 เนาะในวันที่1นะครับมกราเนาะก็ได้มีการดั้มลงมาแบบโอ้โหแบบแดงมากๆเลยนะต่อมาเป็นไซเคิลต่อมาครับก็คือปี 2021 เนาะก็ประมาณสักช่วงวันที่1ไล่มาเหมือนกันนะอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะต่อมาครับก็ในเดือนนี้เลยครับก็คือมกรานี้เนาะก็คือปี 2025 เนี่ยก็ตั้งแต่วันที่1มาเนี่ยก็ถือว่าดั้มลงมาแรงๆเหมือนกันแต่ก็สังเกตไหมครับว่าพอมันดั้มลงมาหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีการขยับขึ้นไปอยู่แล้วถูกไหมแบบนี้ถูกไหมครับก็แบบนี้ขึ้นมาแต่ตัวนี้มันจะมาแบบนี้หรือเปล่าเป็นส่วนของตัวบานาน่าโซนเนาะถ้าเกิดว่าไปถึงตรงนี้ได้นะครับก็อยู่ประมาณสัก 200,000 อันนี้คือเหตุการณ์ในครั้งเก่าที่มันเคยเกิดขึ้นเนาะสำหรับคนเก่าๆเนี่ยก็คงคิดว่าโอเคมันก็เป็นไปตามวัฏจักรนะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามาจังหวะไหนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราถือยาวเนี่ยอาจที่จะมีโอกาสทำกำไรมากกว่าถ้าเกิดว่าคนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันแรงจังนะครับอาจที่จะตกใจกับเหตุการณ์นี้ก็ลองย้อนกลับไปดูทำในส่วนของตัวสถิติรูปแบบกราฟหรือว่าการเคลื่อนไหวที่มันคล้ายๆกันของโลกคริปโตและของ Bitcoin ของ Altcoin อย่างเงี้ยก็อาจที่จะเจอแนวทางที่มันคล้ายๆกันเนาะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจตลาดได้มากขึ้นเนาะและเราเนี่ยก็มักจะเจอนะหลายๆสื่อหลายๆคนนะก็บอกว่าตอนนี้บลูรันเนี่ยมันยกเลิกแล้วนะครับบลูรันโอเวอร์ก็คือว่าไม่มีแล้วนะบลูรันก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูจริงนะครับในปี 2023 เนาะ Bitcoin เนี่ยมันก็แครชลงมาอยู่ที่ประมาณสัก 16,000 เนาะมาปี 2025 เนี่ยก็คือปีนี้คิดมันขึ้นไปแรงๆที่ 90,000 เนาะก็มันแครชลงมานะครับเหลือ 91,000 นะตอนนี้นะและครั้งต่อไปอาจจะมีการบอกว่าBitcoinแครชลงมาที่ 300,000 อะไรแบบนี้ก็ได้นะก็ถือว่านะครับมันเกิดเหตุการณ์วิวด้วยแหละไม่ว่า Bitcoin จะขึ้นเนี่ยก็จะมีคนไม่ชอบว่ามันขึ้นเนี่ยมันก็ลงพอมันลงบอกก็ซ้ำเติมคือมันจะมีแบบนี้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วว่าโอเคมันลงนะก็แล้วไงครั้งต่อมาก็บอกมันลงนะก็ตอนนั้นลงมา 16,000 ต่อมาก็ลงมา 19,000 แต่มันขยับมาจาก 16,000 เท่าไหร่ล่ะลงมา 19,000 300,000ลงมาเหลือ 300,000แล้วมันขยับลงมาจาก 90,000 เท่าไหร่ล่ะอะไรแบบนี้ครับก็นั่นแหละครับมันก็มีอยู่วัฏจักรรอบๆไปเนาะอันนี้ก็ต้องมาดูครับว่ารอบนี้เขาจะไปสู่ที่เท่าไหร่นะแล้วก็ตอนนี้ก็มีการเคลื่อนไหวจากตัวโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะเพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็จะจัดตั้งนะครับในส่วนของตัวคณะกรรมการการเข้ารหัสลับหรือว่าที่ปรึกษาด้านนี้เลยนะประมาณสัก24 คนนะเพื่อร่างกฎหมายสำรองบิตคอยน์นะหลังจากที่เขาเนี่ยเข้ารับตำแหน่งเนาะแล้วก็มีการส่งเสริมความชัดเจนเกี่ยวกับกฎระเบียบเนาะแล้วก็จะดูครับว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นรอบของการนะทำกำไรมหาศาลของชาวคริปโตหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ก็ต้องรอตลาดเฉลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คงที่จะรู้สึกเจ็บนะสำหรับ
ตัวบิตคอยที่มันลงมาแต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่าอนาคตมันจะไปได้แล้วมันจะเป็นแบบนั้นตามที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาคาดการณ์เอาไว้จริงๆเนี่ยเราอาจที่จะต้องใจแข็งหน่อยนะสำหรับบางคนเนาะแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์แล้วก็ความอดทนแล้วก็ความเข้าใจของแต่ละคนนะครับและเราเนี่ยก็จะได้สังเกตเห็นเลยครับว่าถึงแม้ว่าราคาของบิตคอยจะลงราคาของอัลคอยจะลงตลาดโดยรวมเนี่ยอาจจะดูได้ไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองลงไปลึกๆแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัว stable coin ที่ถูกสร้างขึ้นมาอัดฉีดเข้ามาในส่วนของตัวตลาดคริปโตอยู่แล้วเราสังเกตเห็นว่าทุกๆครั้งที่มันจะปั๊มนะครับมันจะมีการปริ้นเหรียญตัว stable coin ขึ้นมาประมาณสัก 1,000 ล้านเหรียญถูกไหมครับแต่ตอนนี้ไม่มีแบบนั้นครับแต่ว่ามันจะมาเป็นก้อนแทน100 ล้าน500 ล้าน700 ล้านอะไรแบบนี้คือ500 ล้าน200 ล้านอะไรแบบนี้ครับคือแต่ว่าเป็นจำนวนเงินที่น้อยก็จริงครับแต่ว่าถี่มากไม่เหมือนกับช่วงก่อนๆที่เป็นแบบอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่ง1,000 ล้านอะไรแบบนี้นะก็ตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่ามีการออก stable coin นะสำหรับนะครับมูลค่าประมาณสัก 1,000 ล้านดอลลาร์บนทรอนแล้วก็อีเธเรียมในช่วงของ7วันที่ผ่านมาก็แน่นอนครับ stable coin เนี่ยมันมีมาเพื่อเอาไว้เทรดเนาะเอาไว้ซื้อเหรียญอยู่แล้วก็มีการไหลเข้าไปเรื่อยก็ถือว่าเป็นจังหวะเป็นโอกาสเหมาะของวานหรือเปล่าที่เขาจะเข้ามาเก็บในช่วงจังหวะนี้นะสำหรับเมาหรือว่าตัวเล็กตัวน้อยที่เทขายลงมาใส่มือเขาหรือว่ารองใส่มือเขาก็บางครั้งบางทีเนี่ยเหตุการณ์ที่มันลงแบบนี้อาจจะเป็นความตั้งใจหรือว่าวานคาดการไว้แล้วก็ได้เพื่อที่จะต้องการนะครับในส่วนของตัวเหรียญที่เรามีอยู่เนี่ยเขาก็ต้องมีสถานการณ์ที่ทำให้มันแดงลงมาเนาะแล้วเขาก็จะได้เก็บเหรียญไปอันนี้มันก็เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆแล้วสำหรับบางคนที่ทนไม่ได้ก่อนจะขายออกบางคนที่รู้ว่าโอเคเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติเนาะเราอย่าพยายามขายให้วานแบบนี้นะเดียวถ้าเกิดว่าเขาทนไม่ได้เขาก็ต้องไล่ราคาขึ้นไปเองอะไรแบบนี้นะเพราะว่ามันก็มีรอบของมันเนาะช้ามันก็ไม่ดีนะครับไม่ดีทั้งสำหรับเขาแล้วก็ไม่ดีทั้งสำหรับเราด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูในส่วนของตัวพวก ETF อะไรพวกนี้นะครับอย่างเช่นตัว BlackRock เนี่ยยกตัวอย่างเลยนะครับในช่วงของตัวสัปดาห์นี้เลยนะคือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะก็ได้มีการนะครับซื้อไปแล้วกว่า 4,868 บิตคอยนะอันนี้คือในสัปดาห์ที่ผ่านมานะและก็นะครับปริมาณการขุดเนี่ยเฉลี่ยทั้งสัปดาห์เนี่ยรวมทุกเหมืองรวมกันแล้วก็คือ 3,150 เท่านั้นเองอันนี้ก็คือว่าความขาดแคลนที่มันเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าทางนั้นครับถ้าเกิดว่าเขายังมีความต้องการแบบนี้อยู่มันจะเอามาจากเหมืองไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าเหมืองมันมีความสามารถแค่นั้นแต่ก็ต้องเอามาจากใครหลายจากมือกระดาษนั่นเองครับก็คือคนที่อาจจะไม่สามารถที่จะทนในการถือได้ก็ต้องมีการไล่ราคากันก็ต้องมีการทำให้ตลาดมันดำหรือคนกลัวแล้วขายออกใส่มือพวกเขาเพื่อที่จะให้มันได้ตามปริมาณที่เขาต้องการเนาะอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะแต่ก็วัฏจักรมันก็เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆแล้วก็คือว่าเม็ดเงินจะไหลจากคนที่ทนไม่ได้ไปสู่คนที่เขาเป็นเจ้ามือรายใหญ่นั่นเองครับเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูครับว่าเพราะว่าตอนนี้ดุลการค้าของจีนเนี่ยโอ้โหก็เพิ่มขึ้นมากว่านะครับ 20% เลยก็ถือว่าโอ้โหเป็นแบบหลักล้านบาทเลยนะแต่ตอนนี้เราก็ต้องมาดูกันครับว่าจีนเนี่ยจะมีการปั๊มอัดฉีดเงินเข้ามาหรือเปล่าอเมริกาหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยเข้ามารับตำแหน่งจะมีปั๊มเงินเข้ามาไหมแต่ก็ที่สำคัญอีกที่นึงก็คือเกาหลีนะครับเกาหลีเนี่ยมักจะเป็นประเทศที่มีการปั๊มเหมือนกันเพราะว่าราคาของบิตคอยหรือว่าราคาของเหรียญอื่นเนี่ยมักที่จะสูงสุดในตัวการเทรดของเกาหลีก่อนอย่างเช่นตัวบิตฮัมอะไรพวกนี้ถูกไหมครับมันที่จะขึ้นไปอย่างเช่นก่อนหน้านี้ที่บิตคอยจะออกทำไฮเกาหลีก็ไปก่อนเหมือนกับรอบก่อนปี 2017 หรือปี 2021 ก็มักจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนเกาหลีเนี่ยเขานิยมเทรดในส่วนตัวคริปโตเนาะแล้วก็ปริมาณของประชากรที่ถือคริปโตเนี่ยก็โอ้โหแบบครึ่งเลยคืออาจจะเกินครึ่งแล้วด้วยซ้ำถ้าเกิดตัวเลขปัจจุบันยังไม่ได้อัปเดตเนาะแล้วก็ล่าสุดเลยนะครับปริมาณการซื้อขาย XRP นะครับก็มีการเพิ่มมากกว่า 80% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาแต่ระดับประมาณสัก 8.99 พันล้านเหรียญสหรัฐบนกระดานแลกเปลี่ยนอัพบิตเนาะของเกาหลีเนาะอันนี้ก็ต้องบอกเขาว่าชาวเกาหลีเนี่ยเขาก็ชอบ XRP เหมือนกันนะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะครับข่าวที่เรากำลังได้ยินกันอยู่คือว่า XRP เนี่ยมันจะไปถึงนะครับประมาณสัก$5หรือ$7ได้ก็อาจที่จะมาจากปริมาณเม็ดเงินแบบนี้แหละแล้วก็เกาหลีอาจจะไปก่อนไหมถ้าเกิดว่าเกาหลีไปถึงก่อนตอนนั้นกระดานเทรดอื่นก็น่าที่จะไปตามเนาะแต่ก็มีช่วงเวลาให้เราเล่นเนี่ยไม่นานถูกไหมครับสมมติว่าเกาหลีไปประมาณสัก30 นาทีหรือ1 ชั่วโมงเนี่ยแน่นอนครับกระดานอื่นถึงจะไปตามโดยปกติเมื่อก่อนหน้านี้นะแต่เดี๋ยวนี้มันก็เร็วขึ้นนะครับอย่างเช่นกรณีล่าสุดที่ Bitcoin ทำไฮในครั้งแรกเนี่ยก็ประมาณสัก5 นาทีเท่านั้นเองนะที่เกาหลีไปถึงแล้วก็กระดานเทรดอื่นเนี่ยทั่วโลกรวมถึงBinanceเนี่ยถึงจะไปตามแต่ว่าจำได้ว่ามีกระดานที่2ก็คือ Bittro นะของฝั่งยุโรปที่ไปถึงพร้อมๆกับเกาหลีนะทีนี้เราก็มาดูสู่ตัวอัลคอยนะเพราะว่าในส่วนของตัวอัลคอยเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่ามันกำลังทำการแก้ไขในส่วนของรอบนะครับไซเคิลการวิ่งของเขานะครับต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้มันก็คล้ายๆกับเดือนมกราปี 2021 อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าอัลคอยซีซั่นมันก็เริ่มสตาร์ทในช่วงนี้แบบเต็มๆเนาะแต่ก็ไม่ดูครับว่ามันจะเป็นแบบนั้นไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวปี 2018 เนาะเท่าที่ 2018 เนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงท็อปตรงนี้ถูกไหมครับแล้วก็ลงมาปุ๊บ
ในส่วนของตัวแนวต้านแหลมๆตรงนี้นะครับแล้วพอขึ้นไปปุ๊บนะครับก็ลงมารับอยู่ตรงนี้ก็กลายเป็นแนวรับหลังจากนั้นก็กระชากขึ้นไปนู่นเลยมาปีนะครับ2021เหมือนกันถูกไหมขึ้นไปออกสมัยปุ๊บลงมานะครับหลังจากนั้นก็ขึ้นไปนะตรงนี้ก็เป็นจุดในส่วนของตัวแนวต้านแล้วก็แนวรับเหมือนกันลงมาปุ๊บเห็นตรงวงกลมๆที่เป็นเหมือนกับจุดสีขาวๆตัวตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่มันขึ้นไปเนาะหลังจากนั้นก็ crash ลงมานะครับแล้วตอนนี้จะขยับขึ้นไปไหมถ้าเกิดว่าขยับขึ้นไปนะครับมูลค่าอยู่ที่ประมาณ3.39 trillion เนี่ยก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ว่าโอเคเอาคอยเนี่ยมันกลับขึ้นมาแล้วนะอันนี้ก็คือมันกำลังทำอยู่นะรูปแบบเดิมๆเนาะเราก็ต้องรอดูว่ารูปแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ไปในทุกๆรอบหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนี้ไปในทุกรอบโอเคแสดงว่ารอบนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับก็ลุ้นให้มันเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าเราเนี่ยก็รออยู่นะครับเอาคอยซีซั่นแล้วก็วันก่อนนะครับที่เรากล่าวว่าพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เนี่ยก็ได้โพสต์ตัวติดตามปริมาณการซื้อบิตคอยของเขาสุดนะครับแล้วก็วันถัดมาเนี่ยเขาเนี่ยจะทำการซื้อแน่นอนครับเขาซื้อจริงๆครับเพราะวันถัดมาเนี่ยพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์นะครับซีอีโอของโกลเมโซเซจิจีเนาะก็ได้ซื้อเข้ามาที่ 2,530 BTC เนาะมูลค่าประมาณสัก213ล้านเหรียญสหรัฐครับโอ้โหก็ถือได้ว่าซื้อได้ในจังหวะที่แบบดีมากๆเลยราคาลงมาที่ประมาณสัก91,000 ถึง 95,000 ประมาณนี้นะครับเลยทำให้ตัวพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ตอนนี้นะมีปริมาณบิตคอยที่ถือครองประมาณสัก450,000 BTC เนาะพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เขาเนี่ยก็ชอบตัวเลขกลมๆอยู่แล้วนะ450,000เนี่ยอาจที่จะไม่พออาจที่จะประมาณสัก500,000หรือเปล่าเพราะว่าเขาเนี่ยชอบตัวเลขแบบกลมๆเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยทำมาเรื่อยๆอยู่เลยครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนาะหลังจากนี้จะเขียวฟินแบบไปตลอดเลยไหมก็ต้องรอดูเพราะว่าพี่ใหญ่ไมเคิลซื้อทีไรนะก็มักจะเขียวฟินแบบตลอดไปแต่ก็จะมีการลดลงมาบ้างแหละมันก็คงจะไม่แบบขึ้นไปเป็นบั้งไฟเนาะบั้งไฟพอขึ้นไปสุดก็ยังมีลงมาแล้วก็จุดตัวต่อไปอยู่เลยนะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวคนปีเตอร์บราดนะครับเขาเผย3สาเหตุสำคัญที่อาจพลิกเกมตลาดคริปโตในปี 2025 นี้นะเพราะว่าต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้บิตคอยมันยังไม่สามารถที่จะทำได้ดีหลังจากที่มันพยายามที่จะทะลุออลไทม์ไฮเดิมของมันไปได้แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้แบบนั้นนะครับแล้วก็เขาเนี่ยก็ออกมาบอกถึง3สถานการณ์ใหญ่ๆนะที่มันอาจที่จะเป็นตัวพลิกเกมเนาะก็คือว่า1ก็คือรูปแบบของตัว Head and Shoulder เนะที่จะเสร็จสมบูรณ์เนาะถ้าเกิดว่าราคาของตัวบิตคอยเนี่ยมันลดลงไปที่76,000เนาะซึ่งก็จะต่ำกว่านะครับราคาปัจจุบันอยู่ประมาณสัก 18% เนาะประการที่2นะครับก็คือสถานการณ์เชิงบวกที่สุดเนาะถ้าเกิดว่ามันเกิดแบร์แทรปเนาะซึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่ราคาลดลงเนาะเพื่อหลอกให้นักลงทุนเนี่ยขายก่อนที่จะมีการพลิกกลับขึ้นไปพุ่งอย่างรวดเร็วเลยนะอันนี้คุณปีเตอร์แบ็คเขาบอกว่านะครับชี้ว่าสถานการณ์นี้มีความเป็นไปได้สูงที่สุดเนาะอันนี้คือต้องบอกว่าเขาเป็นนักเทรดวัยเก่าที่แบบมีชื่อเสียงในวงการคริปโตมากๆเลยนะด้วยประสบการณ์เก่ากว่า50 ปีของเขานะเขาก็บอกแบบนี้นะแล้วก็สถานการณ์ที่3คือรูปแบบ Head and Shoulder นั่นแหละจะเปลี่ยนไปตามรูปแบบที่มันใหญ่ขึ้นไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเป็นขาขึ้นหรือขาลงอาจจะมีการไซด์เวย์คนอาจจะมองว่าโอเคนะ Head and Shoulder มาแล้วถ้าเกิดว่าหลุดลงมาเนี่ยก็ลงไปเลยนู่นแล้วครับ 76,000 แล้วก็ลงไปแบบโอ้โหแบบนี้เลยแต่พอถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นแล้วทุกคนรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้น Head and Shoulder นี้อาจที่จะไม่สมบูรณ์ก็ได้แล้วอาจที่จะพลิกกลับขึ้นไปเหมือนกับสาเหตุที่2คือหลอกให้นักลงทุนขายสร้างรูปแบบเหมือนกับ Head and Shoulder เพื่อที่จะหลุดลงมาแล้วก็ไม่หลุดพลิกกลับขึ้นไปอะไรแบบนี้นั่นคือสิ่งที่เขามองเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้การที่เขามองแบบนี้เขาอาจที่จะรู้จากประสบการณ์ว่าโอเคเมื่อทุกคนคิดว่ามันเกิดรูปแบบนี้แล้วก็หลุดลงมาแบบนี้คือต้องลงแน่ๆอาจที่จะโดนสับขาหลอกแล้วก็ขึ้นไปก็ได้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาบอกมานะเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นครับว่ามันจะเป็นแบบนั้นไหมครับมันจะลงหรือว่ามันจะขึ้นเดี๋ยวเราก็น่าจะได้รู้กันนะในวันที่โดนัลด์ทรัมป์เขารับตำแหน่งเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ